เรื่องสั้นวิทยาศาสตร์เรื่องรักหรือคืออะไรเขียนโดยไอแซค อาซิมอฟเล่าโดยพิชชี EP ที่2มาร์ท สกินเมอร์กระพริบตาทีไม่ใช่ว่าภาพที่ปรากฏต่อตาจะเป็นความจริงเธอยังจำได้ถนัดชัดเจนว่าในขณะนั้นเธอกำลังยืนรอรถไฟอยู่พระอาทิตย์กำลังจะลาลับเหลี่ยมตึกลงไปแล้วชานชาลาแทบจะว่างเปล่าชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้าของเธอและอีกคนยืนถัดไปทางด้านปลายชานชาลารถไฟกำลังวิ่งเข้าโค้งมาแล้วเสียงกระหึ่มสะเทือนจนรู้สึกได้ในทันใดนั้นเองก็มีแสงสว่างจ้าวาบจนตาพร่าความรู้สึกเหมือนกับร่างถูกฉีกแยกจากกันเธอรู้สึกเหมือนกับว่ามีตัวเมือกไหลเยิ้มมายืนข้างกายจากนั้นก็รู้สึกเหมือนกับโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าและเฮ้ยพระเจ้าเธอตะโกนลั่นมันอยู่ที่นี่จริงๆด้วยอ๋อเพิ่มอีกตัวด้วยนะเธอรู้สึกสะอิดสะเอียนจนแทบจะอาเจียนแต่แปลกที่สุดที่ไม่รู้สึกกลัวแม้แต่น้อยเธออดจะดีใจไม่ได้ที่สามารถสะกดความหวาดหวั่นไว้ได้เธอหันไปมองชายคนที่ยืนอยู่ข้างๆผู้ชายคนนั้นนั่นเองคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าของเธอบนชานชาลาเธอพอจะจำหมวกปีกยับยุยี่นั้นได้มันจับตัวคุณมาด้วยเหรอมีคนอื่นอีกไหมเธอหันไปถามชาลีกลิมโวหายใจสะท้อนจนพุงกระเพื่อมยกมือขึ้นถอดหมวกออกอย่างเชื่องช้าพยายามที่จะเสยผมบางกลี่ให้กลบวงล้านเลียดชาลีพบว่าเส้นผมเหนียวหนืดยากแก่การจัดแต่งเป็นอย่างยิ่งเขาทิ้งมือลงข้างกายหันหน้าไปมองเพื่อนร่วมทางที่อยู่ข้างๆเธอเป็นหญิงอายุราว30 เศษหน้าเรียวเป็นรูปวงไข่ผมสลวยเป็นมันและเสื้อผ้าเข้ารูปเข้าทรงแต่ในวินาทีนั้นเขาต้องการจะหนีไปที่ไหนสักแห่งที่ใดก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่แม้ว่าจะมีเพื่อนร่วมชะตากรรมเป็นหญิงหน้าตาสดสวยก็ตามทีไม่รู้สิครับคุณผู้หญิงผมเพียงแต่ยืนรอรถไฟแวบเดียววูบมืดไปหมดฟื้นขึ้นมาก็มาอยู่ที่นี่แล้วฉันก็เหมือนกันค่ะตอนนั้นผมเห็นแสงจ้าเลยไม่ได้ยินสุ่มเสียงอะไรจริงสินะเพิ่งได้ยินเสียงก็ตอนที่ถามนี่เองสงสัยว่าจะเป็นพวกมนุษย์ต่างดาวจากดาวศุกร์ดาวอังคารหรืออะไรเถือกนี้กระมังครับมาร์ทผงกหัวรับอย่างเห็นด้วยฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันพวกที่มากับจานบินใช่ไหมคะคุณกลัวหรือเปล่าไม่เลยครับแปลกเหมือนกันนะผมสงสัยอยู่เหมือนกันผมคิดว่าผมคงเป็นบ้าไปแล้วไม่งั้นคงกลัวจนตัวหงิกงอแล้วล่ะตลกเหมือนกันนะคะฉันเองก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเลยพระเจ้าพวกมันตัวหนึ่งเดินตรงมาทางนี้แล้วนี่ถ้ามันยื่นมือมึกมาแตะฉันนะฉันจะกรี๊ดให้หูมันระเบิดไปเลยดูสิเมือกหยดเป็นทางเลยอีหนังยานอยากเป็นฉันเลยแหวะฉันอยากจะแหวะจริงๆโบแท็กเดินเอื่อยๆตรงมายังเฉลยทั้งสองพยายามกรีดเสียงผ่านหลอดคอและกล่องเสียงเปลี่ยนคลื่นเสียงของคนพื้นเมืองให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้เจ้าสิ่งที่มีชีวิตทั้งสองเราจะไม่ทำอันตรายอะไรเจ้าแต่เราจำเป็นต้องสั่งให้เจ้าสาธิตกระบวนการสากิจให้เราชมเฮ้ยมันพูดเป็นภาษาด้วยนะชาลีหันมามองมาร์ทแกหมายความว่ายังไงเรื่องสหกิจอะไรนั่นแกทั้งสองคนทำด้วยกันซึ่งกันและกันโบแท็กอธิบายด้วยความอิ่มเอมใจที่สามารถเข้าถึงแก่นของภาษาคนพื้นเมืองได้เออ
ชาลีหันกลับไปหามาร์ชอีกครั้ง คุณพอจะรู้ไหมว่ามันพูดเรื่องอะไรกัน ฉันจะไปรู้ได้ยังไง มาร์ชตอบเสียงสะบัด โบแท็กสยะยิ้ม ฉันหมายความถึง จากนั้นก็แสดงความเฉลียวฉลาดเฉลยคำศัพท์เทียบเคียงพยางค์เดียวที่ร่ำเรียนมาจากหนังสือบางประเภท มาร์ชหน้าแดงวูบเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำและม่วงสดอาปากกว้างกรีดออกมาสุดเสียงทั้งโบแท็กและกามยกมือ3 นิ้วกุมส่วนกลางของลำตัวเพื่อปิดแผ่นรับเสียงซึ่งสั่นสะท้านอย่างรุนแรงจากเสียงกรีดหลายเดซิเบลของมาร์ชหญิงสาวสูดลมหายใจยาวเต็มปอดจากนั้นก็ส่งเสียงพูดรัวๆอย่างไม่คิดชีวิตตายเรื่องอื่นๆอีกมากมายตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปสนใจมั่งยะฉันเป็นหญิงมีสามีแล้วนะจะบอกให้แกแล้วก็แกด้วยถ้าพีเอสของฉันอยู่ที่นี่รับรองได้เห็นดีเป็นแน่รับรองได้ว่าแกไม่ได้ไปผุดไปเกิดแล้วก็แกด้วยอีกคนมาร์ชหันควับมาหาชาลีแม้จะมีสนามพลังเหนียวหนืดรัดรึงจนเคลื่อนกายได้ติดขัดเชื่องช้าไม่ว่าแกจะเป็นใครก็ตามทีแกอย่าได้คิดที่จะ คุณผู้หญิงครับฟังผมก่อนชาลีละล่ำละลักต่อเรื่องนี้ไม่ใช่ความคิดของผมเลยนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วิสัยของผมที่จะปฏิเสธขับไล่ไสส่งผู้หญิงแต่ผมเองก็แต่งงานแล้วมีลูก3มีแม่ยายอีกต่างหากเกิดอะไรขึ้นหรือไงนักสำรวจโบแท็กกามกระพริบถามขึ้นทำไมเกิดคลื่นเสียงหมุนวายเช่นนี้ไม่มีอะไรมากครับท่านโบแท็กกระพริบแถบสีม่วงแสดงความละอายใจเจ้าตัวเล็กเล่นตัวตามพิธีกรรมพวกตัวเล็กจะต้องลังเลเล่นตัวพองงามเพื่อผลที่ตามมาจะเปี่ยมสุขยิ่งขึ้นหลังจากผ่านขั้นตอนอุ่นเครื่องแล้วต่อไปก็จะต้องมีการปอกหนังออกครับท่านนี่ต้องมีการถลกหนังกันด้วยเหรอแท้จริงแล้วก็ไม่ใช่ผิวหนังตามธรรมชาติหรอกครับท่านเป็นหนังเทียมที่สามารถลอกออกได้โดยไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดในกระบวนการนี้จำเป็นต้องลอกหนังออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังชิ้นเล็กๆเอาเถอะสร้างให้พวกมันถลกหนังกันออกจริงๆนะโบแท็กฉันอยากจะแหวะเต็มแก่แล้วผมคิดว่าไม่เหมาะนักที่จะสั่งให้เจ้าตัวเล็กปอกเปลือกออกสู้เราปล่อยให้กระบวนการดำเนินต่อไปตามพิธีกรรมเราเพียงแต่สังเกตการอย่างใกล้ชิดต่อไปดีกว่าที่ผมเคยอ่านส่วนหนึ่งของนิยายวิทยาศาสตร์จากนิตยสารผู้ชายขี้เล่นนิยมกล่าวบรรยายไว้บ่อยๆว่าการลอกหนังจะต้องเกิดขึ้นโดยใช้กำลังยกตัวอย่างจากการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นใกล้เสื้อผ้าของหญิงสาวฉีกชุดรัดลึงหลุดลุ่ยออกจากร่างอวบอัดของเธอชั่ววินาทีนั้นเองที่เขารู้สึกถึงไออุ่นอบอุ่นจากเนินอกของเธอที่แนบกระชับอยู่ข้างแก้มของเขาเรื่องจะดำเนินไปในทำนองนี้ครับท่านการฉีกขาดหลุดลุ่ยหรือการใช้กำลังขืนใจจะเป็นสิ่งเร้ากระตุ้นให้เกิดความหื่นกระหายนอนอกกามกระพริบถามด้วยความฉงนฉันอ่านแถบสีไม่ออกผมเป็นผู้ประดิษฐ์ถ้อยความนี้ขึ้นมาเองครับท่านโบแท็กกระพริบตอบด้วยรอยยิ้มเพื่อแทนความหมายของปุ่มเนื้อบนลำตัวส่วนบนของเจ้าตัวเล็กอ๋อเข้าใจละเอาล่ะสั่งเจ้าตัวโตให้ฉีกหนังเจ้าตัวเล็กได้แล้วช่างเป็นเรื่องที่น่าสะอิดสะเอียนเหลือทนจริงๆให้ตายเถอะโบแท็ก
หันไปหาชาลีชายฉีกเสื้อผ้าของหญิงสาวจนชุดลัดลึงหลุดลุ่ยออกจากร่างอวบอัดของเธอถ้าชายทำงานนี้สำเร็จฉันจะปล่อยชายให้เป็นอิสระมาร์ทหันควับมาจ้องหน้าชาลีตาเบิกกว้างขุ่นเคืองสุดขีดแกขืนแกแตะตัวฉันไปได้เห็นดีแกไอ้บ้ากามผมน่ะเหรอชาลีคลางเสียงอ่อยไม่ใช่ความคิดของผมเลยนะคุณคิดเหรอว่าผมเป็นคนประเภทที่เชี่ยวฉีกเสื้อผ้าคนเล่นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาหันไปทางโบแท็กผมมีเมียแล้วนะเมียหนึ่งลูก3ถ้าแม่นั่นรู้ว่าผมเที่ยวไปฉีกเสื้อผ้าผู้หญิงอื่นรับรองว่าหัวแบะพาครึ่งแน่ๆรู้ไหมว่าแม่นั่นทำอะไรผมแค่ผมหันไปมองสาวๆนี่ถึงขั้นฉีกเสื้อผ้ากรุณาด้วยเถอะทำไมเจ้าตัวโตถึงมีท่าทางเล่นตัวลังเลแบบนั้นล่ะกามกระพริบถามด้วยความรำคาญคงจะเป็นเพราะแปลกที่ผิดกลิ่นหรือไม่ก็อาจจะเป็นการยืดเวลาขยายขั้นตอนของการสหกิจก็เป็นได้ผมทราบดีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้ท้องไส้ของท่านปั่นป่วนฉะนั้นผมจะทำหน้าที่ในขั้นตอนนี้เองเพราะในนิยายวิทยาศาสตร์บอกเอาไว้เหมือนกันว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นผู้รับหน้าที่เปลื้องผิวหนังนี้นี่ไงอยู่นี่เองโบแท็กค้นแกลกกลากหาหลักฐานมายืนยันพวกมันเขียนบรรยายลักษณะพิลึกพิลั่นน่าเกลียดน่ากลัวพวกสัตว์ที่อยู่บนดาวเคราะห์นี้ช่างโง่เขลาเสียจริงพวกมันไม่มีปัญญาคาดการได้ว่าจะมีเผ่าพันธุ์สง่างามปกคลุมด้วยเมือกเยือกเย็นเช่นพวกเรามาเยี่ยมเยือนพวกมันจนถึงที่เอาเหอะรีบเขาหน่อยเราไม่มีเวลาทั้งวันนะกามตัดบทได้ครับท่านจากวารสารเล่มนี้บอกเอาไว้ว่ามนุษย์ต่างดาวเดินตรงมายังที่หญิงสาวยืนอยู่เธอกรีดร้องสุดเสียงล้มพับลงไปในอ้อมแขนของสัตว์ประหลาดจากนั้นงวงยาวเหยียดของมันก็ลูบไล้ไปทั่วล่างจนเสื้อผ้าของเธอขาดรุ่งเร่งท่านครับท่านคงเห็นแล้วว่าการที่เจ้าตัวเล็กกรีดร้องนั้นเป็นเพียงการกระตุ้นอารมณ์ในตอนที่มีการปอกหนังออกจัดการต่อไปเถอะโบแท็กถลกหนังมันเสียแต่อย่าให้มีเสียงกรีดร้องอีกแผ่นรับเสียงของฉันยังชาดิกอยู่เลยโบแท็กหันไปหามาร์ทด้วยมาสุภาพบุรุษถ้าหญิงไม่รังเกียจ1 ใน 3 นิ้วยืนเหยียดเหมือนตะขอที่พร้อมจะรั้งคอเสื้อของมาร์ทดิ้นสุดฤทธิ์ในสนามพลังเหนียวหนืดแกกล้าดียังไงอย่าแตะเชียวนะอย่าเอาเมือกนั่นมาใกล้ฉันแกรู้ไหมชุดนี้1,000 กว่าเชียวนะออกไปให้ห่างตัวฉันจะเมือกจะตัวตาปอนเธอพยายามดิ้นหลบนิ้วของเอเลี่ยนตัวนั้นแกไอ้ตัวเมือกไอ้ตาปอนแกเป็นได้แค่นั้นเองเอาเถอะถอดก็ถอดฉันจะถอดเองให้ตายสินะอย่าได้เอาเมือกยึกยืนนั่นมาใกล้ฉันนะมาร์ทแกะซิปด้วยความลำบากยากเย็นหันกลับไปแหววใส่ชาลีอย่างเหลืออดแกก็ด้วยอย่าฉวยโอกาสหันมามองทางนี้นะชาลีหลับตาพลิ้มถอนหายใจยาวด้วยความเบื่อหน่ายชุดรัดรึงหล่นกองอยู่บนพื้นพร้อมกับเสียงของมาร์ทแล้วไงพอใจหรือยังไอ้ตาโปนกามผู้บังคับการยานสะบัดโบกไล่ด้วยความผิดหวังนี่นะหรือเธอเรียกว่าเนินอกทำไมเจ้าตัวโตถึงได้เบือนหน้าหนีไปอย่างนั้นล่ะ
ลังเลเล่นตัวก็เท่านั้นเองโบแท็กตอบอธิบายและอีกเหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะเนินอกยังมีหนังห่อหุ้มอีกชัดจะต้องปอกเปลือกหนังแผ่นน้อยนี้ออกเสียก่อนเมื่อเนินอกเปล่าเปลือยจะเป็นสิ่งเร้าใจกระตุ้นอารมณ์ได้ผลที่สุดมีคำกล่าวถึงเนื้อบริเวณนี้ว่าเป็นนูนเนื้องาช้างหรือเต้าขาวโพลนหรืออะไรเทือกนะผมมีภาพวาดและภาพโครงสร้างอวัยวะนั้นซึ่งก็ปรากฏอยู่ที่ปกวารสารที่เกี่ยวกับนิยายเดินทางสู่อวกาศทั้งหลายซึ่งล้วนแล้วแต่มีรูปเนินอกปอกเปลือกมากบ้างน้อยบ้างมาเป็นหลักฐานให้ท่านดูประกอบด้วยผู้บังคับการยานจ้องมองภาพหน้าปกเปรียบเทียบกับเรือนร่างของมาร์ธอย่างพินิจพิเคราะห์อะไรคืองาช้างเหรอนี่ก็เป็นศัพท์อีกคำที่ผมตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อเทียบเคียงกับการกระพริบแถบสีแท้จริงแล้วเป็นวัสดุชิ้นหนึ่งของสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้อ๋อเข้าใจแล้วกามกระพริบแถบสีเขียวนวลแสดงความพึงพอใจนั่นก็พอจะอธิบายได้อย่างแจ้งชัดว่าเจ้าตัวเล็กตัวนี้เป็นสัตว์สงครามชนิดหนึ่งที่มีงาเพื่อใช้ทิ่มแทงศัตรูไม่ครับไม่เด็ดขาดผมคิดว่างาของเจ้าตัวเล็กค่อนข้างจะยืดหยุ่นและนุ่มเอาการอยู่มือเกลียวเกรงสีน้ำตาลของโบแท็กยื่นเหยียดชี้ไปยังส่วนบนในร่างกายมาร์ธที่กำลังอภิปรายกันอยู่มาร์ธดิ้นหลบร้องหวีดก้องถ้าไม่ได้มีไว้เพื่อทิ่มศัตรูกระนั้นมีไว้เพื่อวัตถุประสงค์ใดกันผมคิดว่าโบแท็กกระพริบตอบท่าทางลังเลครุ่นคิดน่าจะมีไว้เพื่อเลี้ยงตัวอ่อนตัวอ่อนกัดกินงาถูๆนี้หรือกามกระพริบถามด้วยท่าทางผะอืดผะอมไม่ใช่อย่างนั้นดอกครับวัตถุนี้จะขับของเหลวให้ตัวอ่อนดื่มกินของเหลวที่ขับออกจากร่างสิ่งมีชีวิตด้วยกันแหวะโอ้ยกามขนลุกขนพองยกแขนทั้ง3ขึ้นปิดหน้าแขนข้างที่3หลุดออกมาจากฝักอย่างรวดเร็วจนแทบจะดีดโบแท็กให้ล้มคว่ำลงเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเมือก3แขนตาบอดมาร์ธใส่คะแนนไม่นับจริงด้วยชาลีสนองตอบแกไม่ต้องมาจริงด้วยกับฉันหรอกแกเอาตาของแกไปมองไอ้ตาโปนดีกว่าอย่าหันมาทางนี้เชียวนะมาร์ธจ้องชาลีตาขุ่นเขียวนี่คุณผู้หญิงผมพยายามจะไม่มองหันไปทางคุณอยู่แล้วชาลีตอบเสียงอ่อยๆโบแท็กเดินตรงเข้ามาหาคนทั้งสองอีกครั้งหญิงกรุณาถอดที่เหลือได้ไหมมาร์ธกระเถิบตัวหนีเท่าที่จะต้านแรงดูดของสนามพลังได้ฮะฝันไปเถอะผมจะปลอกเปลือกให้นะถ้าหญิงไม่รังเกียจโบแท็กเค้นเสียงผ่านกล่องเสียงแกไอ้ตัวเมือกอย่าได้แตะต้องฉันเจียวนะให้ตายสิอย่าเอามือเมือกของแกมาใกล้ฉันถอดก็ถอดมีเท่าไรแม่จะถอดให้หมดเลยเดี๋ยวแม่ก็เต้นแถมไม่เสียหรอกมาร์ธบ่นอุบอิบตาเขียวขุ่นยังจับจ้องไปในทิศทางที่ชาลียืนอยู่